สวัสดีครับหนึ่งประโยคนี้เองครับ Bean MIA BKK So Pretty ตั้งแต่ผมทำการวิเคราะห์ RMB Rockstar ของ Lisa ตั้งแต่สัปดาห์ที่ผ่านมาทำภาค1ภาค2มีประโยคนี้นะครับที่กระตุ้นให้ชาวเน็ตมาเม้นเป็นหลักแสนเลยว่าจริงๆความหมายของประโยคนี้คือจุดๆๆๆซึ่งในคลิปแรกผมสันนิษฐาน2แบบที่ผมคิดว่าในฐานะของเจ้าของภาษาอังกฤษเราจะแปลความหมายว่าอย่างไงเราต้องสารภาพว่าตอนช่วงนั้นผมไม่ค่อยรู้เบื้องหลังทั้งหมดของลิซ่าเลยก็เลยแปลแบบผิวเผินว่าจริงๆเขาพูดอย่างนี้น่าจะมี2ความหมายอย่างนี้เราอยู่ดีๆมีหลายคนเขียนว่าเฮ้ยคุณเจมันไม่ใช่อย่างนั้นเป็นอย่างนี้เลยก็ผมก็เลยสันนิษฐานอีก2แบบว่าน่าจะเป็นยังไงแล้วมีหลายคนบอกว่ามันไม่ใช่นะแล้วมีอย่างหนึ่งจาก2อย่างนั้นมีคนมาด่าด้วยซ้ำแล้วพอกลับไปดูแล้วก็ทำการวิจัยเพิ่มเติมผมก็อึ้งเลยจริงๆความหมายมันหลากหลายแบบจากประโยคเดียวนี้เองฉะนั้นผมจะ break down หลายๆความหมายนั้นในคลิปวันนี้แล้วจะให้ชาวเน็ตคุณนี้เองมาโหวตว่าน่าจะเป็นข้อไหนที่สนุกกว่านั้นคืออันนี้ไม่ใช่ไร้สาระนะมีสาระมากถ้าพูดถึงเรื่องภาษาสำหรับหลายคนที่เข้ามาเรียนภาษาอังกฤษเขาบอกว่าเฮ้ยภาษาพวกไวยากรณ์แล้วก็กฎนู่นนั่นนี่มันมั่วไปหมดเลยบางทีกฎมันบอกว่ามันต้องเป็นอย่างนี้เราอยู่ดีๆมันเป็นอย่างนี้เลยแต่บางทีความมั่วนั้นเป็นความสวยงามของภาษาแล้วลิซ่าเขารู้ดีเทคนิคในการเล่นกับภาษาซึ่งนักแรปอย่างลิซ่าสามารถเล่นภาษาอังกฤษได้พูดอย่างหนึ่งเราจะตีความตั้ง5แบบ6แบบก็ได้ฉะนั้นความหมายผมตีเป็น3ชุดเลยชุดแรกคือ Bean MIA BKK So Pretty ก็ Bean MIA คือ Missing in Action เปรียบเสมือนทหารที่ลงสนามรบแล้วก็หายวับเลยลิซ่าไปเกาหลีแล้วก็ไปทั่วโลกเขาออกนอกบ้านแล้วเขาหายตั้งนานมากอันนี้อาจจะเป็นความหมายแรกที่ไปเกาหลีที่ไปต่างประเทศก็ Go Inter MIA Missing in Action อีกความหมายหนึ่งคือระหว่างเพลงล่าสุดกับเพลงนี้ก็ประมาณปีหนึ่งแล้วใครๆก็ถามว่าเฮ้ยลิซ่าหายไปไหนแล้วเพลงต่อไปมันจะออกเมื่อไหร่ก็นี่คือ Missing in Action ก็มี2ความหมายอันนี้เข้าใจง่ายแต่ความหมายต่อไปมันจะเริ่มซับซ้อนนิดหนึ่งนะครับเรามาดูกัน Bean MIA BKK So Pretty ทีนี้เราเห็นว่า MIA ถ้าเราเข้าใจว่า MIA คือ Miami เนื่องจากว่ารหัสอักษร3ตัวของสนามบินไมอามีเป็น MIA แล้ว BKK คือ Bangkok ก็ Bean MIA BKK So Pretty ทำไมถึงคิดว่าเป็นไมอามีเราไม่ได้เป็น Missing in Action เนื่องจากว่าวันที่5ของเดือนพฤษภาคมปีนี้ลิซ่าถูกเรียนเชิญไป F1 ที่ไมอามีฟลอริดาที่สหรัฐแล้วก็สามารถถือธงเขาเรียกว่า the checkered flag เราถือว่าเป็นเกียรติอย่างยิ่งแล้วเนื่องจากว่าเป็นเกียรติอย่างยิ่งที่ถูกเชิญไปไมอามีอย่างนั้นแล้วใครๆก็บอกว่าโหเขาสวยมากอาจจะเป็น Bean MIA BKK So Pretty ไม่ได้หมายความว่า Miami So Pretty แต่หมายความว่า Lisa So Pretty เพราะว่าเราต้องเข้าใจเบื้องหลังว่าตอนสมัยที่อยู่เกาหลีลิซ่าโดนเหยียดเรื่องเชื้อชาติเขาเรียกว่าเป็น racism จากชาวเกาหลี1เขาอาจจะข่าวไม่พอเขาก็จะดูถูกคนที่ไม่ได้เป็นข่าวจั๊วเลยเหมือนชาวเกาหลีแล้วถ้าสังเกตในคลิปก่อนไปเกาหลีแล้วก็คลิปที่ลิซ่าไปเกาหลีลิซ่าพออยู่เกาหลีก็ทำให้ข่าวขึ้นแต่ในคลิปนี้คนสังเกตว่าดูลิซ่าเขาไม่ได้ข่าวแบบนั้นแล้วเขากลับไปดั้งเดิมแล้วเขาภูมิใจมากก็เหมือนประชดชาวเกาหลีบอกว่าดูลิซ่าโซพริตตี้เราไป MIA ไปไมอามีหมายความว่าไปทั่วโลกใครๆก็บอกว่าสวยนะเหมือนเป็นแค่พวกเกาหลีนี่เองที่บอกว่าไม่สวยนี่อาจจะเป็นการประชดก็ได้ฉะนั้นความหมายของ Bean MIA BKK So Pretty หมายความว่าลิซ่าที่เดินทางไปไมอามีไป BKK ไปทั่วโลกเขาเป็นคนที่สวยมากเราใครๆก็ชื่นชมไม่เหมือนตอนสมัยที่อยู่เกาหลีแต่ถ้ามองอีกแง่หนึ่งเราก็จะพลิกไปเลย Bean MIA BKK So Pretty อันนี้อาจจะเป็นความคิดของลิซ่าเองว่าเขาเดินทางไป MIA Miami BKK ไปทั่วโลก
แล้วก็เห็นว่าโหทั่วโลกนี้มันสวยนะไมอามี่ BKK ไปเมืองไหนมันก็สวยไปหมดแล้วภาษาอังกฤษเราจะรู้ได้ยังไงว่าคำว่า so pretty มันหมายความว่าลิซ่าคนที่กำลังพูดอยู่หรือหมายความว่าเป้าหมายซึ่งเป็นเมืองไมอามี่แบงคอกหรือสถานที่ที่เขาไปนี่คือสาเหตุที่บอกว่าภาษาอังกฤษมันเป็นภาษาที่มั่วมีหลายภาษาซึ่งถ้าเป็นภาษาสันสกฤตเขาเรียกว่าเป็นวิภักษ์ถ้าพูดถึงเรื่องไวยากรณ์ของภาษาต่างๆเป็นปัจจัยที่เราสามารถเอาไปแทรกได้เพื่อที่จะบ่งชี้ถึงประธานหรือเป้าหมายหรือทุกส่วนของประโยคได้แต่ว่าถ้าพูดถึงภาษาอังกฤษมันก็หายวับไปเลยยกตัวอย่างเช่นถ้าภาษาญี่ปุ่นคำว่าสวยก็คืออุตสึชิคิเรอุตสึชิคิเรก็คือน่ารักคิวต์อุตสึชิก็คือสวยก็ถ้าจะบอกว่าลิซ่าสวยอาจจะบอกว่าลิซ่าวะอุตสึชิเดสถ้าเป็นภาษาเกาหลีจะเป็นลิซ่านุนอารุมดาวโยอุตสึชิอารุมก็ลิซ่านุนคำว่านุนหรือแบงคอกคืนอื่นนุนเรารู้ว่าใครกำลังพูดถึงแล้วใครสวยเราสามารถดูได้จากประโยคได้ก็ถ้าเป็นเกาหลีลิซ่านุนแบงคอกคืนหรือภาษาญี่ปุ่นลิซ่าวะบางกอกวะหรือกะคำว่าวะกะอื่นนึนเราจะรู้ว่าคนนี้แหละเป็นประธานแล้วคำว่าสวยมันชี้ถึงคนนี้คำเล็กๆนี่เหมือนวิภักษ์เป็นกลยุทธ์กับภาษาที่จะให้รู้ว่านี่คือประธานของประโยคนะแล้วเรื่องความสวยงามแล้วมันจะชี้ถึงลิซ่าหรือมันจะชี้ถึงแบงคอกเป็นเป้าหมายที่พูดถึงอยู่เราจะสามารถดูได้จากส่วนของประโยคนั้นแต่ถ้าเราดูภาษาอังกฤษที่ลิซ่าใช้ been MIA BKK so pretty เราไม่รู้ว่าใครสวยเป็นลิซ่าสวยไหมเป็นไมอามี่สวยไหมเป็นแบงคอกสวยไหมก็ไม่รู้แล้วอันนี้อาจจะเป็นเจตนาของคนที่เขียนบทเพลงด้วยความสวยงามของภาษาอังกฤษคือความมั่วความสามารถที่จะสามารถเขียนอย่างหนึ่งแล้วก็ตีความตั้งหลายอย่างเนื่องจากว่าไม่มีกลยุทธ์ทางด้านภาษาที่จะแยกแยะออกว่ามันจริงๆแล้วมีความหมายว่าอะไรมันแล้วแต่คนที่อ่านคนที่ฟังอยากจะแปลยังไงเลิศไหมฉะนั้นทีนี้เรามีLisa MIA BKK so pretty คือ Lisa missing in action จากกรุงเทพไปเกาหลีแล้วเขาหายตั้งนานแล้วนี่คือความหมายที่1ความหมายที่2คือ Lisa ตั้งแต่เพลงก่อนหน้านี้กว่าจะมีเพลงใหม่มันหายตั้งนานมากหายไปไหนนะนี่คือ2ความหมายของ MIA missing in action แต่ต่อไปเรามี been MIA BKK been Miami Bangkok แล้วก็ so pretty หมายความว่า Lisa สวยนะแต่ว่าอีกความหมายหนึ่งก็คือ been MIA BKK so pretty คือไปทั่วโลกไปไมอามี่ไปแบงคอกแล้วที่ไปมาก็สวยไปหมดมันสวยมากก็ตอนนี้เรามี4ความหมายแล้วความหมายสุดท้ายก็คือความหมายที่5คือ been MIA คือเมียแบงคอก so pretty แล้วมีหลายคนบอกว่าเฮ้ยคุณเจอย่าพูดแบบนี้น่าเกลียดนะแต่เราไม่ทราบนี่คือสิ่งที่ชาวเน็ตมาพูดถึงถ้าเข้าไปดูในคอมเมนต์มีคนเขียนว่าจริงๆเป็นไปได้มีเมียแบงคอก so pretty แล้วเขาอาจจะประชดที่ว่าต่างประเทศเขาอาจจะดูถูกเมียแบงคอกแต่เขาบอกว่าดูเมียแบงคอก so pretty หรือเขาอาจจะคบกับใครบางคนแล้วคนอาจจะดูถูกเมียแบงคอกแต่เขาบอกว่าดูเมียแบงคอก so pretty แล้วไงล่ะความหมายสุดท้ายผมไม่แน่ใจเรื่องเมียแต่ว่านี่คือสิ่งที่ชาวเน็ตเม้นมาในคลิปที่1คลิปที่2ที่ผมออกมาตั้งแต่สัปดาห์ที่ผ่านมาก็คุณคิดว่าเป็นความหมายไหนช่วยโหวตหน่อยอยู่ข้างล่างนะครับอย่าลืมกดไลค์ติดตามแชร์คลิปนี้กับคลิปอื่นๆกับเพื่อนๆสำหรับคนที่กำลังเรียนภาษาไทยอยู่หรือถ้ารู้จักใครที่กำลังเรียนภาษาไทยอยู่ก็ส่งคลิปไปให้เขาด้วยเนื่องจากว่าตอนผมพิมพ์ซับผมพยายามนึกในฐานะที่เป็นเจ้าของภาษาอังกฤษที่เหมาะสมที่สุดน่าจะเป็นยังไงแล้วผมพยายามแปลภาษาอังกฤษให้เป็นภาษาที่เราใช้จริงไม่ได้เป็นพวกโรบอทมาแปลถ้ากำลังเรียนภาษาอังกฤษก็ลองกลับไปดูแล้วก็อ่านที่ผมเขียนซับภาษาอังกฤษด้วย
อาจจะต้องรออีกนิดหนึ่งเพราะว่าแต่ละคลิปมันใช้เวลาที่จะพิมพ์ซับก็อาจจะต้องรอสักครึ่งวันหนึ่งกว่าซับภาษาอังกฤษออกมาแต่ว่าตอนมันออกมารับรองว่าเป็นซับที่เป็นคำพูดของผมเองว่าถ้าพูดอย่างนี้เป็นภาษาอังกฤษผมเองจะพูดยังไงบ้างสำหรับคนที่กำลังเรียนภาษาไทยอยู่อย่าลืมสั่งซื้อสักเล่มหนึ่งนะครับ Cracking Thai Fundamentals ซึ่งเป็นหนังสือที่ผมเขียนมาเจาะรหัสของภาษาไทยเราพยายามตอบทุกคำถามที่อาจมีอยู่เกี่ยวกับภาษาไทยแล้วการเรียนภาษาไทยผมสจวต เจราชนะครับไว้เจอกันครับสวัสดีครับ